สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะตักกลับมาอีกครั้งจะมารีวิวนิยายวายเรื่องค่อยๆรักนะคะหรือเจ๋งพัดนะของนักเขียน Summer December นะคะเรื่องนี้นะคะคือลัดการรีวิวนิยายวายเรื่องอื่นนะคะเพราะว่าเรื่องนี้คือใกล้ปิดตอนแล้วเรื่องนี้ก็เป็นนิยายที่แบบคืออ่านนานมากส่วนตัวเนี่ยใช้เวลา 2-3 วีคนะคะกว่าจะอ่านตั้งแต่บทที่1นะจนถึงบทสุดท้ายเรื่องนี้นะคะคือต้องยอมรับว่าช่วงแรกๆเนี่ยแบบอาจจะแบบa little bit too slow อ่ะเข้าใจปะแต่ว่าช่วงหลังๆคือแบบฟินแล้วแบบฟินมากๆนะคะคือแบบแนะนำนะคะให้ทุกคนเนี่ยไปตามอ่านเรื่องนี้นะคะเรื่องนี้นะคะจะเป็นแนวแบบคือเจ้านายนะคะแอบรักลูกน้องในออฟฟิศถ้าใครสนใจนะคะอยากฟังเรื่องคร่าวๆก็ติดตามได้ดังนี้นายเอกของเรานะคะหรือว่าพัทเนี่ยเป็นเด็กที่เพิ่งจบนะคะเพิ่งเข้ามาทำงานในบริษัทได้ไม่นานนะวันหนึ่งนะคะที่แผนกเนี่ยก็มีการเปลี่ยนหัวหน้านะคะเปลี่ยนมาเป็นพระเอกหรือว่าคุณเจ๋งของเรานั่นเองโดยคุณเจ๋งนะคะเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมากนะคะแต่พนักงานเนี่ยคือไม่ชอบเลยเพราะว่าคุณเจ๋งเนี่ยเป็นคนเนี้ยบเป็นคนดุนะคะแล้วก็ชอบกดดันลูกน้องนะคะเพราะอยากให้งานเนี่ยออกมาดีที่สุดนายเอกนะคะเนื่องจากเป็นเด็กโปรไฟล์ดีนะคะจบนอกเคยทำอินเทิร์นเมืองนอกนะคะทั้งในอเมริกาทั้งในสิงคโปร์นะคะทำให้พระเอกเนี่ยเห็น potential นะคะก็เลยหยิบนายเอกเนี่ยมาทำโปรเจกต์ร่วมกับพระเอกโปรเจกต์หนึ่งพระเอกนะคะเป็นคนเก่งนะเก่งทางด้านของการทำงานแต่ว่าไม่เก่งเลยนะคะเรื่องของการบริหารคนพระเอกนะคะแซงทำเป็นว่าตัวเองเนี่ยเป็นหัวหน้าที่เนี้ยบเป็นหัวหน้าที่เคียบแบบดุคอยกดดันบางครั้งพูดจาถากถางพนักงานนะคะทำให้พนักงานหลายๆคนเนี่ยคือไม่พอใจรวมถึงนายเอกด้วยสถานการณ์การทำงานระหว่างนายเอกกับพระเอกก็คือยิ่งนานวันเข้าคือกลายเป็นว่ายิ่งแย่นะคะพระเอกคือให้นายเอกแก้งานบ่อยมากนะคะแต่สุดท้ายนะคะมีอยู่งานหนึ่งคือพระเอกคือไม่ใช้งานที่นายเอกทำเลยแล้วใช้งานที่ตัวเองทำคนเดียวดังนั้นนะคะนายเอกคือรู้สึกแย่กับการทำงานกับพระเอกมากรู้สึกท้อรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นพนักงานที่ไม่มีความสามารถนะคะคือเจ้านายไม่ยอมรับในผลงานของตัวเองนายเอกก็เลยคิดว่ายังไงตัวเองก็จะลาออกจากงานนี้นะคะแม้ว่าตัวเองเนี่ยยังไม่ผ่านโปรวันหนึ่งนะคะฝ่าย HR ก็ส่งอีเมลมาให้พนักงานทุกคนนะให้ทำการประเมินเพื่อนร่วมงานรวมถึงเจ้านายด้วยนายเองนะคะก็เลยใช้โอกาสนี้นะคะจัดเต็มจัดหนักคือเขียนรีวิวแบบที่คิดว่ายังไงตัวเองก็จะเป็นพนักงานที่ลาออกอยู่แล้วนะคะขอเขียนความจริงทั้งหมดเข้าไปหลังจากที่เขียนรีวิวทั้งหมดเข้าไปนะคะแผนก HR ก็รวบรวมข้อมูลนะคะแล้วก็ process แล้วก็ส่งไปให้พนักงานทุกคนนะคะพระเอกเนี่ยพอเปิดอีเมลมานะเห็นผลการประเมินของตัวเองเนี่ยก็คือตกใจมากคือพระเอกเนี่ยรู้อยู่แล้วนะคะว่าตัวเองเนี่ยคือไม่ได้เป็นคนเก่งทางด้านบริหารคนนะแต่ไม่เคยนึกเลยนะคะว่าตัวเองจะแบบคือแย่ขนาดนี้นะคะทั้งเรื่อง communication skill ทั้งเรื่องleadership skillพอพระเอกอ่านคอมเมนต์นะคะก็รู้เลยว่าคนที่คอมเมนต์นะคะเรื่องต่างๆนานาเนี่ยก็คือต้องเป็นนายเอกแน่นอนนะคะเพราะว่าตัวอย่างที่มันยกมาในperformance review เนี่ยคือบ่งบอกเลยว่าเป็นนายเอกหลังจากที่อ่านฟีดแบ็กต่างๆนะคะพระเอกคือตัดสินใจว่าตัวเองจะต้องเปลี่ยนเป็นหัวหน้าที่ดีให้ได้นะคะก็เลยนำฟีดแบ็กของนายเอกแล้วก็ลูกน้องคนอื่นๆมานะคะพยายามนะคะที่จะปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นรวมถึงปรับปรุงแผนกให้ดีขึ้นเมื่อพระเอกนะคะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะนายเอกก็ลืมไปเลยนะคะว่าตัวเองคือตั้งใจว่าจะลาออกแล้วหลังจากนั้นนะคะการทำงานของคนทั้งคู่ก็คือค่อยๆดีขึ้นจนสุดท้ายนะคะนายเอกก็คือเป็นลูกน้องที่พระเอกคือแบบชอบมากที่สุดในแผนกพอทำงานด้วยกันหลายๆเดือนเข้านะคะพระเอกก็คือเริ่มมองนายเอกอยู่บ่อยครั้งนะคะเริ่มคิดถึงนายเอกนอกเวลางานนะเริ่มที่จะชวนนายเอกไปแบบคือกินข้าวหลังเลิกงานรวมทั้งนะคะมีแบบอาสาพานายเอกไปส่งบ้านนะคะเวลาที่แบบนายเอกทำงานดึกๆจนกระทั่งวันหนึ่งนะคะพระเอกกับนายเอกคือได้มีโอกาสไปทำงานร่วมกันนะคะในโปรเจกต์หนึ่งนะคะที่ต่างจังหวัดช่วงเวลาที่คนทั้งคู่อยู่ด้วยกันนะคะทำให้พระเอกคือรู้ว่าตัวเองเนี่ยคิดกับนายเอกเกินกว่าลูกน้องคนหนึ่งซึ่งนั่นนะคะแอบไม่ใช่เรื่องที่ดีนะคะเพราะว่าความสัมพันธ์ระหว่างแบบเจ้านายโดยตรงกับพนักงานในออฟฟิศนะคะก็ยังเป็นเรื่องที่แบบสีเทาๆเนาะแต่พอรู้ใจตัวเองนะพระเอกก็คืออยากที่จะแบบเอาใจนายเอกแต่ก็คือ
ต้องเอาใจนายเอกแบบคืออ้อมโลกเพราะไม่อยากให้ทุกคนรู้นะคะพระเอกก็มีการแบบจัดลันช์ปาร์ตี้นะเพราะว่าอยากจะให้นายเอกได้ชิมฝีมือการทำอาหารของตัวเองนะแต่ก็แบบไม่สามารถทำได้โดยตรงไงเลยต้องหาข้ออ้างนะคะจัดปาร์ตี้ในออฟฟิศนะคะเพื่อที่ตัวเองนะจะได้มีโอกาสโชว์ฝีมือให้นายเอกเห็นนอกจากนี้ก็มีแอบพานายเอกนะคะคือแบบไปอีเกียนะไปช่วยนายเอกเลือกเก้าอี้ทำงานอะไรแบบเนี้ยถึงแม้นะคะว่าช่องว่างระหว่างพระเอกกับนายเอกคือลดลงเรื่อยๆนะแต่นายเอกก็ยังไม่สามารถที่จะแบบเหมือนรู้สึกว่าสนิทใจกับพระเอกได้นะคะเพราะนายเอกยังมีความฝังใจนะคะเรื่องภาพของพระเอกตอนเป็นหัวหน้าแบบดุๆเฮี้ยบๆอยู่นายเอกนะคะก็เลยไม่เคยสงสัยเลยว่าพระเอกเนี่ยแอบชอบตัวเองอยู่ระหว่างนะคะที่แบบพระเอกได้แต่แอบมองนายเอกอยู่ไกลๆนะคะคือนายเอกก็มีคนเข้ามาหาเรื่อยๆนะโดยคนที่เกือบจะได้เป็นแฟนนายเอกแล้วนะคะชื่อว่าพี่พุธเป็นเพื่อนของพี่ที่รู้จักคือพี่พุธเจอนายเอกครั้งแรกก็คือถูกใจก็เลยจีบนายเอกเลยนายเอกนะคะก็เหมือนจะมีใจให้พี่พุธนะทั้งคู่ก็เลยแบบแฮงเอาท์ด้วยกันอยู่สักพักหนึ่งพระเอกนะคะช่วงที่รู้ว่านายเอกคือมีคนคุยอยู่ด้วยนะพระเอกก็คือตัดสินใจนะคะเพื่อที่จะแบบรักษาความรู้สึกของตัวเองนะพระเอกก็เลยถอยออกมานะคะไม่จีบนายเอกพระเอกนะคะเลือกที่จะเลิกพูดคุยหยอกล้อนายเอกนอกเวลางานนะคะคือคุยกับนายเอกเนี่ยเฉพาะที่เกี่ยวกับเรื่องงานเท่านั้นจนนายเอกนะคะรู้สึกสับสนนะคะรู้สึกมึนงงเหมือนว่าพระเอกเปลี่ยนไปนะคะแล้วก็แอบรู้สึกน้อยใจพระเอกยังไงก็ตามนะคะนานวันเข้านะความสัมพันธ์ของพี่พุธกับนายเอกเนี่ยเหมือนจะไปไม่ได้นะคะจนสุดท้ายเนี่ยนายเอกนะคะตัดสินใจนะจบสถานะกับพี่พุธหลังจากที่นายเอกกลับมาโสดอีกครั้งหนึ่งนะคะพระเอกก็คือเข้าไปพูดคุยกับนายเอกมากขึ้นนะไม่ใช่แค่เฉพาะเรื่องงานอีกแล้วจนกระทั่งวันหนึ่งนะคะทั้งคู่ได้มีโอกาสไปเที่ยวบาร์ด้วยกันตอนกลางคืนแล้วมันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นนะคะทำให้พระเอกเนี่ยสารภาพรักกับนายเอกพอพระเอกสารภาพรักนะนายเอกคือตกใจมากแถมนายเอกนะคะคือยังไม่เชื่อพระเอกนะคะว่าพระเอกเนี่ยคือชอบตัวเองนอกจากนั้นนะคะนายเอกคือโกรธพระเอกนะแล้วก็พาลไปถึงเรื่องอื่นๆนะคะบอกว่าพระเอกเนี่ยเป็นคนไม่จริงใจนะคะแล้วเขาจะเชื่อพระเอกได้ยังไงว่าคำชมต่างๆนานานะเกี่ยวกับเรื่องงานที่พระเอกบอกเขาเนี่ยเป็นเรื่องจริงพระเอกนะคะได้ฟังคำที่นายเอกพูดก็คือเจ็บปวดนะเพราะนอกจากนายเอกจะปฏิเสธคำรักแล้วนะคะนายเอกคือเหมือนจะดูถูกความรู้สึกของพระเอกอีกด้วยนอกจากนั้นนะคะนายเอกคือบอกพระเอกว่าห้ามติดต่อตัวเองถ้าไม่ใช่เรื่องงานห้ามส่งเมสเซจมาอีกห้ามพูดคุยหยอกล้อกับนายเอกทุกแบบช่องทางนะคะให้แบบทำตัวเป็นแค่เจ้านายกับลูกน้องเท่านั้นและพระเอกนะคะตัดสินใจทำตามคำขอร้องของนายเอกทุกอย่างนะคะคือพูดคุยกับนายเอกเฉพาะเรื่องงานเท่านั้นทำตัวเป็นแค่เจ้านายกับลูกน้องเท่านั้นและนั่นนะคะทำให้นายเอกคือแบบสับสนมากและนายเอกก็คือแอบรู้สึกเหงาแล้วก็แอบรู้สึกเจ็บปวดหลังจากนั้นไม่นานนะคะพระเอกตัดสินใจบอกทุกคนในแผนกว่าตัวเองเนี่ยจะลาออกจากการเป็นหัวหน้าแผนกนายเอกนะคะได้ฟังก็คือรู้สึกตกใจมากนะคะแล้วก็ทำให้ตัวเองมานั่งคิดนะคะว่าตัวเองเนี่ยแอบคิดถึงพระเอกนะคิดถึงช่วงเวลาที่ตัวเองได้ใช้กับพระเอกและเหมือนจะค่อยๆรู้นะว่าตัวเองคือแอบชอบพระเอกตอนที่ไม่สามารถเห็นหน้าพระเอกได้อีกแล้วหลังจากนั้นนะคะนายเอกก็ทำตัวเป็นคนอกหักอยู่เป็นอาทิตย์จนกระทั่งสุดท้ายหลังจากที่แบบคือความคิดตกตะกอนนะก็คือรู้ใจตัวเองแล้วว่าคือชอบพระเอกที่เอาใจใส่ตัวเองชอบเวลาที่ทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันดังนั้นนะคะเมื่อรู้ใจตัวเองนะนายเอกก็คือพยายามเข้าหาพระเอกอีกครั้งจนกระทั่งวันหนึ่งนะนายเอกคือรู้สึกว่าแบบคือทนไม่ไหวแล้วความรักแบบมันคับอกคับใจนะต้องการที่จะแบบบอกพระเอกนะคืนนั้นนะคะนายเอกก็เลยไปหาพระเอกที่ร้านอาหารที่พระเอกเป็นเจ้าของอยู่แล้วสุดท้ายก็บอกชอบพระเอกก็คือดีใจมากนะคะแล้วทั้งคู่ก็แบบคือได้ตกลงเป็นแฟนกันแล้วหลังจากนั้นทุกคนในนิยายก็คือจะเป็นแบบโลกสีชมพูมากคือฉากฟินจะแบบเยอะไปหมดแล้วในนิยายก็จะเป็นแบบ NC คือแบบอยู่หลายบทมากหลังจากนั้นนะคะในนิยายเนี่ยคือก็จะเล่าเรื่องความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่นะตลอดเวลาหลายปีนะมันก็จะมีทั้งขึ้นมันก็จะมีทั้งลงเพราะว่าทั้งคู่นะคะจะแบบเหมือนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบ8 ปีเลยนะจนสุดท้ายเนี่ยคือแบบคือฉากจบก็คือฉากที่พระเอกกับนายเอกก็คือแต่งงานกันนะ
บอกเลยว่าฉากนี้นะเราแอบแบบน้ำตาซึมเลยโดยเฉพาะตอนที่พ่อของนายเอกอะไปพูดถึงลูกชายตัวเองนะคะในงานแต่งคือแบบซึ้งมากอ่านแล้วแบบคืออินมากคืออ่านแล้วแบบรู้สึกว่าแบบมีความสุขกับตัวละครไปด้วยนะคะแล้วหลังจากนั้นนายยายก็คือแบบจบแบบแฮปปี้เอนดิ้งต้องบอกเลยนะคะว่าเรื่องเนี้ยคือแบบสนุกนะแต่คือมันมีข้อเสียนะเรื่องนี้มันเป็นแนวแบบ slice of life มันเป็น slow burn นะคือช่วงแรกๆมัน slow มากนะคือในความรู้สึกของเราคือมันแบบเรานี่คือเกือบจะเบิร์นแบบเบิร์นเอาท์นะคือแบบเกือบจะเลิกอ่านไปแล้วบอกตรงๆนะคะแต่พออ่านแบบจนจบนะรู้สึกแบบมัน complete มากเราเข้าใจนะคะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะมีลักษณะเหมือนกันนะดังนั้นนะคะขอบอกโพยนิดนึงนะคะว่าตอนไหนนะที่แบบคือถ้าคนสนใจอ่านเฉพาะช่วงหลังๆอ่ะก็คือควรเริ่มไปติดตามนะถ้าใครนะคะไม่อยากอ่านตอนที่นายเอกมีแฟนเป็นคนอื่นนะก็ให้อ่านตั้งแต่บทที่28เป็นต้นไปนะบทที่28จะเป็นบทที่แบบคือนายเอกเนี่ยเลิกกับพี่พุธแล้วพอบทที่31นะจะเป็นตอนที่พระเอกกับนายเอกเนี่ยไปบาร์ด้วยกันตอนที่32เหมือนจะเป็นตอนที่นายเอกเนี่ยแอบปฏิเสธความรักของพระเอกตอนที่33นะจะเป็นตอนที่พระเอกบอกว่าตัวเองอะคือจะลาออกเลิกเป็นหัวหน้าตอนที่34นะคะคือนายเอกก็คือแบบสับสน35นะนายเอกก็คือแบบลงอย่างแมวตอนที่36นะถ้าจำไม่ผิดคือเป็นตอนสุดท้ายที่แบบนายเอกคือไปง้อพระเอกจนสุดท้ายทั้งคู่ก็คือได้แบบเป็นแฟนกันนะแล้วหลังจากนั้นก็คือแบบฟินยาวๆเลยทุกคนก็เป็นแบบ NC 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 อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีทะเลาะมีเรื่องครอบครัวนิดหน่อยแล้วก็จบแบบแฮปปี้เอนดิ้งบทหลังๆนะคะบทหนึ่งคือแบบยาวมากนะเป็นร้อยหน้านะคือดังนั้นนะคะถ้าใครอยากที่จะอ่านเฉพาะบทหลังๆก็คือตัวส่วนตัวนะก็ยังรู้สึกว่าเรื่องก็ยัง complete นะคะยังไงนะคะนี่ก็เป็นคลิปรีวิวเรื่องค่อยๆรักนะคะแบบคร่าวๆนะหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย